งหอยครับน่าจะถ่ายคลิปแหละถ่ายไปลงช่องลงอะไรไงเป็นนะครับช่องอะไรพี่รถลูกอ่ะบ้านลูกชายไม่ใช่เอาแอร์ไปทำใช่ไหมแยกของคันแยกลุงอยู่ตรงนั้นไงอยู่หน้ารถอะช่องลงคันนึงนะที่จอดอ่ะก่อนเนี้ย ตอนลงหอยครับลงกระเด้อขึ้นของอะดิ ทำไมเขาอ่ะเขาขึ้นมากๆเลยพี่ก็บอกขึ้น